ขอเรียกอันนี้ว่าพัดลมได้ปะอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าจะเท่าหน้าแล้วนะแล้วบอกเลยว่าไปออกบูธหรือนอนเต็นท์อะแขวนเป่าลงมาแบบเนี้ยสบายแน่นอนเนี่ยคือพัดลมพกพาที่มีขนาดใหญ่ถึง6นิ้วจากเวสคินเรื่องลมไม่ต้องห่วงปรับได้4ระดับแถมลมยังกว้างอีกต่างหากแล้วด้ามจับอะเขาดีไซน์มาพิเศษพับได้180องศาไม่ต้องห่วงเลยนะเวลาวางบนโต๊ะจะต่ำจะสูงอะมันปรับองศาได้หมดมันเหมาะมากเลยนะที่จะไปแขวนข้างบนแล้วปรับเฉียงลงมาเป่าแบบเนี้ยเวลาไปนอนเต็นท์หรือเวลาไปออกบูธอะคือสบายมากแน่นอนช่องชาร์จอะเขาให้มาเป็น Type C แบตอะให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์คือใช้ได้นานเหลือๆเลยถ้าพัดลมพกพาที่มีมันใหญ่ไม่พอลองตัวนี้จากเวสคินเลยพิกัดอะที่เดิม